ร้อยแล้วแต่ว่าติดสายสมอครับเรียบร้อยแล้วได้แล้ว1 แต้มไม้แรกก็โดนแล้วนี่ครับไม้แรกก็โดนเลยไม่รู้ว่ากินตอนไหนเลยนะครับตัวเล็กประมาณ3 นิ้วได้ตัวที่ 2มาแล้วครับตัวที่ 2มาแล้วครับอู้